วินาทีพายุไต้ฝุ่นวิภาพัดผ่านเมืองจูไห่ของจีน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้กับโรงละครโอเปร่าของเมืองจูไห่ติดชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของจีนลมจากพายุพัดแรงจนผู้คนบริเวณนั้นบางรายทรงตัวไม่อยู่และถูกพัดจนล้มขณะที่อีกหลายคนต้องช่วยกันประคองตัวไว้ 台风来了，台风来了。สำหรับพายุไต้ฝุ่นวิภาพัดขึ้นฝั่งทางใต้ของจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยความเร็วลม 30 เมตรต่อวินาที หลังพัดขึ้นฝั่งมันได้อ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุโซนร้อนก่อนที่จะพัดผ่านอีกหลายพื้นที่ทั้งฮ่องกงเวียดนามและไทย